ก็เห็นว่าเหล้าปีและเตียวล่อเหล้าเจียงทั้งสามนี้ก็จะรบพุ่งติดพันกันอยู่ภายหลังเราจึงจะยกกองทัพไปเตียวเมืองเก่งจิ๋วก็จะได้โดยง่ายถึงว่าเหล้าปีรู้จะกลับมารักษาเมืองเก่งจิ๋วก็มิได้เห็นจะภาวะผวังอยู่นี่ยอดที่ปรึกษาคนสำคัญคือเตียวเจียวที่ปรึกษากล่าวผู้เฒ่าวางแผนทำลายร้างทั้งหมดเลยซุ่นกวนได้ฟังแผนการอันสำคัญยิ่งนี้ของเตียวเจียวก็เห็นชอบด้วยทีเดียวจึงแต่งหนังสือเป็น2 ฉบับตามถ้อยคำเตียวเจียวว่าทุกประการละแล้วก็ใช้คนถือหนังสือไปถึงเหล้าเจียงและเตียวล่อในเวลาเดียวกันนั่นเองคราวนี้เราหันไปกลับทางหันกลับไปกล่าวทางฝ่ายเหล้าปีบ้างละเหล้าปีซึ่งไปตั้งอยู่ในตำบลด่านแฮบางกวนนั้นมีน้ำใจโอบอ้อมแก่อาณาประชาราษฎรอาณาประชาราษฎรก็รักใคร่เป็นอันมากครั้นแจ้งในหนังสือซึ่งคงเบ้งให้มาว่านางซุนหูหยินหนีกลับไปเมืองกังตังแล้วนี่ข่าวหนึ่งละและรู้ว่าโจโฉยกกองทัพมารบพุ่งกับซุนกวนอยู่ในตำบลเมืองยี่สูเหล่าปีก็ปรึกษาด้วยบางทองว่าบัดนี้โจโฉกับซุนกวนก็รบพุ่งต้านทานกันอยู่ถ้าโจโฉมีชัยชนะซุนกวนได้ทีแล้วก็คงจะยกมาตีเมืองเก่งจิ๋วแม้ว่าซุนกวนได้ทีได้ชัยชนะแก่โจโฉซุนกวนก็จะยกมาตีเอาเมืองเก่งจิ๋วของเราเหมือนกันเมื่อเป็นชนิดท่านจะคิดอ่านประการใดดีนี่เราปีกล่าวดังนี้คือแต่แรกที่รู้ข่าวอะบางทองก็จริงว่าซึ่งท่านจะกลับไปรักษาเมืองนั้นก็ขอให้มีหนังสือไปบอกเล่าเจียงว่าบัดนี้โจโฉยกมาตีเมืองกังสังซึ่งกวนให้มีหนังสือมาขอกองทัพเมืองเก่งจิ๋วไปช่วยนี่บางทองวางแผนให้อย่างนี้ตัวเรากับซุ่นกวนเราก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเกี่ยวดองอยู่ครั้นจะมิไปช่วยก็มิชอบเราจะขอทหารท่านสัก30,000กับเสบียง10,000 ถังจะยกกองทัพกลับไปช่วยซุ่นกวนกำจัดโจโฉเสียได้ก่อนถึงมาดว่าเตียวรอดจะยกมาทำร้ายแก่ท่านก็จะกลัวอะไรด้วยมีแต่คนบ้านนอกสัมสอนแม้เรายกไปกำจัดโจโฉเสร็จแล้วก็จะยกกลับมากำจัดเตียวรอดเสียถ้าเหล่าเจียงให้คนและเสบียงอาหารแก่เรามีกำลังมากขึ้นแล้วซึ่งจะคิดถ่ายเทประการใดก็จะได้บางทองวางแผนให้ดำเนินการอย่างนี้เหล่าปีก็เห็นชอบด้วยก็แต่งหนังสือตามที่บางทองว่านี่แหละให้คนถือเข้าไปให้แก่เหล่าเจียงทีเดียวครั้นคนถือหนังสือของเหล่าปีมาถึงด่านเอียวหวยก็ให้โกพายอยู่รักษาด่านตัวเองก็คุมผู้ถือหนังสือของเหล่าปีเนี่ยเข้าไปแจ้งแก่เหล่าเจียงก็ถามว่าคือถามเอียวหวยว่าเราตั้งให้ท่านอยู่รักษาด่านมิได้ให้หาเข้ามาเหตุใดจึงเข้ามาเอียวหวยก็จริงว่าซึ่งข้าพเจ้ามาทางนี้ด้วยเหล่าปีให้มีหนังสือมาครั้นข้าพเจ้าจะปล่อยให้แต่ผู้ถือหนังสือเข้ามาแต่ลำพังก็มิได้ด้วยเหล่าปีเป็นคนเจ้าความคิดหวานนอกขมในซึ่งว่าจะขอคนและเสบียงอาหารนั้นขอท่านอย่าได้ให้แม้เหล่าปีได้ผู้คนและเสบียงอาหารก็จะมีกำลังมากขึ้นเหมือนเอาฟืนมาโถมใส่กองไฟมีแต่จะรุกโหมร้อนแรงขึ้นเท่านั้นนี่เอี้ยวหวยว่าอย่างนี้เอาก็จริงทีเดียวละเล่าเจียงก็จริงว่าอันเล่าปีนี่เป็นพี่น้องของเราแล้วก็มีความซื่อตรงอยู่ถ้าแม้ไม่ให้ตามปรารถนาจะได้หรือ
เหล่าปาแซ่เหล่าคนนึงก็พูดขึ้นว่าอันเล่าปีคนนี้ที่ท่านว่าเป็นพี่น้องของท่านเนี่ยก็เป็นพี่น้องของข้าพเจ้าด้วยแซ่เหล่าเหมือนกันแต่เล่าปีนี้เป็นคนหามีกตัญญูไม่เหล่าปาว่าอย่างนี้เหล่าปีนี้เป็นคนหามีกตัญญูไม่ซึ่งท่านเอามาไว้ในเมืองเสฉวนนี้เหมือนหนึ่งเลี้ยงเสือไว้ในบ้านแล้วมีหนำซ้ำจะให้ผู้คนและเสบียงอาหารอีกเราก็ยิ่งให้มีกำลังกำเริบขึ้นนานไปก็จะจริงดังถ้อยคำที่เอียวหวยว่าเหล่าเจียงได้ฟังที่ปรึกษาทั้งปวงชวนกันพูดอย่างนี้คือไม่มีใครเห็นด้วยกับตนเลยก็แคลงใจเหมือนกันในที่สุดใจตนก็ปรารถนาที่จะรักษาไมตรีเราปีไว้เป็นหนักหนาอยู่ในเมื่อขัดไม่ได้อย่างนี้คือที่ปรึกษาทัดทานไว้เนี่ยเหล่าเจียงก็จึงจัดแต่ทหารแก่ๆ 4,000 คนและข้าวเนี่ย10,000 ถังขอ10,000ให้10,000เดียวขอ10ให้1ทหารขอ30,000ให้4,000และ4,000ยังเป็นทหารแก่ๆด้วยมอบให้แก่ผู้ถือหนังสือแล้วก็แต่งคนให้คุมไปส่งและพร้อมกันนั้นเหล่าเปียวก็กำชับเอียวหวยให้รักษาด่านทางเป็นกวดขันกว่าแต่ก่อนคนถือหนังสือของเราปีเป็นอันว่าได้ข้าวมา1 ใน 10ได้ทหารมา4,000คนถือหนังสือเนี่ยกลับมาหาเราปีกลับมาถึงก็เข้าไปแจ้งแก่เราปีตามความทั้งปวงนั่นแหละคือได้มาเท่านี้ทหารก็แก่ๆทั้งนั้นส่วนข้าวก็เพียง10,000 ถังเท่านั้นเองเล่าปีก็โกรธทีเดียวนี่เล่าปีโกรธเล่าเจียงตนนี้เองลุกขึ้นด่าเลยทีเดียวว่าเสียแรงเรามาช่วยป้องกันรักษาบ้านเมืองไว้ให้แต่เราขัดสนผู้คนข้าวปลาอาหารให้ไปขอควรหรือให้มาแต่เท่านี้เราจะทำการสืบไปก็เสียเปล่าเล่าปีนั้นโกรธมากก็หนังสือที่เล่าเจียงตอบมาเนี่ยฉีกทิ้งใช่คนที่คุมเสบียงมาส่งแก่เล่าปีเห็นเล่าปีโกรธเล่าเจียงยิ่งนักดังนั้นต่างคนต่างก็กลัวก็พากันหนีกลับไปเสฉวนบางทองก็จึงว่าแกเล่าปีว่าแต่ก่อนน้ำใจท่านสุภาพไม่หยาบช้าคนทั้งปวงก็ปรากฏและบัดนี้ท่านมาวู่วามโทสะกล้าโกรธหนักฉีกหนังสือทิ้งเสียต่อหน้าแล้วว่ากล่าวหยาบช้าชะนี้คนทั้งปวงก็รู้แจ้งเสียแรงทำดีมาแต่ก่อนนั้นน่ะจะมิเสียประโยชน์เสียเปล่าหรือบางทองเข้ามาทวงดังนี้เหล่าปีก็พูดว่าที่ท่านว่าทั้งนี้ชอบนักหนาเมื่อข้าพเจ้าได้ประมาทผิดพลั้งไปชะนี้แล้วจะทำประการใดเหล่าปีก็รู้ตัวว่าเผลอไปทีเดียวละทำไม่ดีทีเดียวนี่บางทองมาว่าเราปีก็ยอมรับละบางทองก็จึงพูดว่าบัดนี้ท่านก็ได้ทำผิดล่วงเกินไปแล้วและจะกลับทำดีไปภายหน้าอันความรังเกียจนั้นก็จะไม่สิ้นเมื่อได้เป็นถึงเพียงนี้แล้วจะนิ่งอยู่ก็มิได้ขอให้ท่านแต่งทหารซึ่งมีฝีมือรัดทางรีบไปรอบโจมตีเอาเมืองเสฉวนให้ได้ประการหนึ่งถ้ามิฉะนั้นก็ขอให้ท่านยกกองทัพทำเป็นว่าจะกลับเมืองเกงจิ๋วดีร้ายเอียวหวยโกพายซึ่งรักษาด่านนั้นก็จะสำคัญว่าท่านอาจจะกลับจริงก็จะตามไปส่งเราก็จึงจะจับตัวฆ่าเสียชิงเอาด่านไว้ให้ได้แล้วก็จะยกเข้าตีเมืองเสฉวนหรือถ้ามิฉะนั้น
ก็ขอให้ท่านยกกองทัพไปอยู่เมืองปักเต้เสียและเราค่อยรอบยกหนีไปเมืองเก่งจิ๋วจัดแจงผู้คนซ่องสุมหาให้พรักพร้อมแล้วจึงยกมาตีเมืองเสฉวนเมื่อภายหลังอันเล่ห์3ประการเนี้ยท่านเห็นประการใดดีก็ตามอัธยาศัยเถอะซึ่งท่านจะนิ่งอยู่นะมิได้แล้วจำต้องคิดการต่อไปมิฉะนั้นนานไปภัยจะมาถึงตัวเป็นมั่นคงเมื่อบังทองกล่าวอุบาย3ประการนั้นแล้วก็กำหนดลงไปว่าทำไม่ทำอย่างหนึ่งอย่างใดต่อไปภัยจะมาถึงตัวนี้เล่าปีก็จึงพูดว่าซึ่งท่านคิดทางนี้ก็ดีอยู่แต่ถ้าว่ากลอันเป็นประถมนั้นชะกันนะคือประการแรกนะคือให้หลอกเขาโจมตีเสฉวนดื้อๆเลยเนี่ยชะกันนะกลที่3ก็เหนื่อยไปคือค่อยๆหลอกยกหนีกลับเก่งจิ๋วแล้วก็จัดแจงผู้คนให้พร้อมแล้วก็ยกมาตีเสฉวนใหม่คือขณะนี้กองทัพเล่าปีที่มาเนี่ยก็ไม่ได้เตรียมพร้อมที่ถึงจะเข้าบทขยี้เอาเสฉวนให้ได้ด้วยกำลังนะไม่อาจจะทำได้ถ้าดังที่เตียวสงวางแผนไว้ให้นะคือรอบเขาจับเหล่าเจียงข่าเสียแล้วก็เข้ายึดเมืองเลยอันนี้แล้วก็ทำได้แต่เล่าปีก็ไม่ยอมทำเช่นนั้นมาแล้วบางทองจึงวางแผน3ประการให้เล่าปีว่าประการที่1ก็จัดกันนะประการที่3ก็เหนื่อยไปกลอันเป็นคำรบ2นั้นพอเป็นประมาณเห็นจะได้การของเราคือรอบเข้าโจมตีชิงด่านไว้แล้วก็คืบคลานเข้าตีเอาเสฉวนเลยอันนี้เห็นพอจะได้การของเราเล่าปีจึงให้มีหนังสือไปถึงเล่าเจียงเป็นใจความว่าบัดนี้โจโฉยกกองทัพมาทำอันตรายเมืองเก่งจิ๋วคงเบ้งมีหนังสือมาถึงเราให้รีบยกทหารไปให้จงเร็วครั้นจะช้าอยู่ก็มิได้เราจะขอลาท่านกลับไปรักษาเมืองก่อนซึ่งเราไม่ได้เข้ามาคำนับท่านตามประเพณีนั้นด้วยเป็นการร้อนอย่าน้อยใจเลยในขณะนั้นเตียวสงบุคคลสำคัญผู้มีแผนการอยู่ในใจจะยกเมืองเสฉวนให้เหล่าปีด้วยวิธีอันเป็นคนอุบายนะแจ้งว่าเหล่าปีให้มีหนังสือเข้ามาลาเหล่าเจียงโดยเหล่าปีจะกลับเมืองเก่งจิ๋วไม่รู้ว่าเป็นกลอุบายที่เหล่าปีมีหนังสือถึงเหล่าเจียงเนี่ยเป็นอุบายเท่านั้นนะเหล่าปีไม่ใช่ว่าจะกลับจริงๆหรอกเตียวสงเองก็ไม่รู้ว่าเป็นกลอุบายของเหล่าปีสำคัญว่าเหล่าปีจะกลับจริงก็จึงเขียนหนังสือฉบับหนึ่งให้คนถือออกให้เหล่าปีครั้นเข้าผนึกแล้วก็พอดีเตียวซกพี่ชายของเตียวสงซึ่งเป็นเจ้าเมืองเก่งฮันมาหาเตียวสงก็หนังสือนั้นซ่อนในมือเสื้อเตียวซกเห็นพี่ชายมีกริยาลนรานอยู่อย่างนั้นก็รู้สึกสงสัยแต่ก็ไม่พูดประการใดครั้นเตียวสงกินโต๊ะด้วยกับเตียวซกเสพสุราเมาหนังสือในมือเสื้อนั้นตกลงมาโดยไม่ทันรู้ตัวบ่าวของเตียวซกเก็บหนังสือนั้นได้ก็เอาหนังสือมามอบให้แก่เตียวซกผู้เป็นนายเตียวซกเห็นหนังสือน้องชายก็ฉีกผนึกออกอ่านดูเป็นใจความว่าข้าพเจ้าเตียวสงคำนับมาถึงเล่าปีด้วยข้าพเจ้าได้เจรจาไว้แก่ท่านแต่ก่อนนั้นเป็นคำมั่นและบัดนี้
ท่านยกมาถึงเสฉวนแล้วถ้าจะคิดทำการดังว่ากันไว้ก็จะได้ดังความปรารถนาเมืองเสฉวนเหมือนอยู่ในกำมือเหตุไฉนท่านจึงไม่ได้คิดที่จะทำการเล่าจะยกกลับไปเมืองเก่งจิ๋วนั้นจะมิป่วยการทหารเสียหรือขอให้คิดทำการให้จงได้ตัวข้าพเจ้าจะอาสาทำการรับท่านในเมืองเสฉวนนี่หนังสือฉบับนี้ของเตียวสงเตียวซกพี่ชายได้อ่านเขานี่ก็ตกใจทีเดียวก็จึงคิดว่านี่น้องเรามาคิดการชะนี้เนี่ยคิดการขายเจ้าเสียชะนี้จะมิพากันฉิบหายเสียสิ้นหรืออันจะนิ่งไว้ชะนี้มิได้จำจะต้องบอกเล่าเจียงให้แจ้งเตียวซกคิดดังนี้ก็เล่าเจียงใครต่อใครหลายคนไปบอกต่างๆนานาประการว่าเจ้าเตียวสงคนเนี่ยมันทรยศเนี่ยเล่าเจียงก็ไม่เคยยอมเชื่อเลยเอาบัดนี้เตียวซกคิดอย่างนี้ไม่อาจจะเก็บความนี้ไว้ได้ก็ต้องไปเล่าให้เล่าเจียงฟังเตียวซกก็รีบเอาหนังสือฉบับนี้แหละไปให้แก่เล่าเจียงแล้วก็พูดว่าบัดนี้เตียวสงน้องข้าพเจ้าคิดร้ายต่อท่านเล่าเจียงเห็นหนังสือมันเป็นพยานหลักฐานอันแจ้งชัดก็โกรธทีเดียวโกรธมากทีเดียวละตัวเองไว้เนื้อเชื่อใจประการใดอย่างไรแต่ก่อนมานี่เชื่ออยู่คนเดียวมาบัดนี้ได้แจ้งนี่ก็โกรธนะก็จริงว่าตัวเราได้เลี้ยงดูอุปถัมภ์เตียวสงมาควรที่จะช่วยทนุบำรุงเราอีกแต่นี่มาคิดประทุษร้ายต่อเราก่อนจะเอาเมืองเสฉวนไปยกให้แก่เล่าปีนั้นมิควรและเล่าเจียงก็สายฐานไปจับตัวเตียวสงพร้อมกับบุตรภรรยาเอาไปฆ่าเสียสิ้นเลยเตียวสงท่านทูตผู้ไม่ซื่อต่อบ้านเกิดเมืองนอนของตนว่าไปอย่างนั้นเถอะเตียวสงผู้มีความจำดีต้องเรียกว่าอย่างนี้เถอะมีความจำดีแล้วเราจะพูดกันต่อไปว่าเป็นผู้มีสติปัญญาแต่ก็ไม่อาจจะเอาตัวรอดได้จะว่าประการใดอย่างไรคิดใหญ่คิดโตแค่ไหนเพียงไรก็ตามเจ้าเสฉวนมาให้เล่าปีด้วยวิธีการนั้นทรยศเช่นนั้นเนี่ยบัดนี้นอกจากตัวเองแล้วบุตรภรรยาคือแต่โบราณประเพณีก็ต้องเป็นเช่นนี้คือจับฆ่าก็ฆ่าให้หมดถอนให้สิ้นทั้งรากทั้งโคนท่านว่าอย่างนั้นเตียวสงพร้อมบุตรภรรยาไปฆ่าเสียแล้วเราเจียงก็ปรึกษาทีเดียวละตอนนี้ต้องยอมละเพราะว่าบัดนี้เล่าปีจะมาคิดทำร้ายเราหวังจะเมืองเสฉวนเป็นสิทธิ์ของตัวจะคิดอย่างไรที่ปรึกษาทั้งปวงนั้นต่างก็มองหน้ากันละแต่ก่อนเจ้านายไม่เล่นด้วยแต่บัดนี้มาปรึกษาจะทำยังไงอุ้ยกวนเจ้าของแผนการที่คัดค้านเตียวสงมาตลอดอุ้ยกวนก็จริงว่าซึ่งเราปีคิดจะทำร้ายท่านนี้ก็รู้ตัวแล้วก็จะนิ่งช้าอยู่ใหญ่เราจะนิ่งไว้ชะนี้ต่อไปนี้ได้ขอให้เร่งระมัดระวังรักษาด่านทางให้จงกวดขันอย่าให้ทหารเล่าปีร่วงเข้ามาในด่านทางได้เราเจียงฟังอุ้ยกวนว่าอย่างนี้ก็เห็นชอบด้วยละบัดนี้เห็นชอบด้วยแล้วก็จึงให้มีหนังสือไปกำชับตรวจตราด่านทางทุกตำบล
ฝ่ายเสฉวนเล่าเจียงจัดแจงป้องกันบ้านเมืองละข้างฝ่ายเล่าปีเนี่ยครั้นยกกองทัพมาถึงด่านโป้ยซีกวนคือทำเป็นแจ้งว่าจะกลับแต่ความจริงไม่ได้กลับดำเนินตามแผน2ที่บางทองวางแผนให้เนี่ยคือจะเข้ายึดด่านยึดเมืองแล้วก็เข้ายึดเสฉวนให้ได้พอมาถึงด่านโป้ยซีกวนเนี่ยค่อยคนเข้าไปบอกแกเอียวหวยโกพายให้ออกมาหวังว่าจะทำเป็นคำนับราเอียวหวยเมื่อได้รับคำเชิญอย่างนั้นก็พูดกับโกพายว่าบัดนี้เล่าปีคิดประการใดจึงจะยกกลับไปเมืองเกงจิ๋วเราโกพายก็จึงว่าท่านอย่าวิตกเลยเล่าปีครั้งนี้จะถึงแก่ความตายแล้วเราจะชวนกันเอาอาวุธซ่อนเข้าไปในมือเสื้อแล้วก็จะแต่งของทำเป็นทีเข้าไปคำนับเล่าปีตามที่เขาเชิญเรามาเนี่ยเล่าปีที่ไหนจะทันรู้ครั้นเราเข้าไปใกล้แล้วถ้าเห็นประมาทลงมือเมื่อใดเราก็ฆ่าเสียเสฉวนก็จะพ้นอันตรายเอียวหวยโกพายคิดอ่านกันอย่างนี้คือตนเองไม่ได้คิดว่าเล่าปีจะลวงเอาตัวไปฆ่าเพียงแต่ว่าเขามาเชิญไปเพื่อจะคำนับราตัวก็คิดจะฆ่าเขาอย่างนี้ละเอาละเอียวหวยโกพายคิดอ่านแล้วก็แต่งสิ่งของทั้งปวงแล้วก็คุมฐาน200ออกไปคำนับเล่าปีขณะนั้นบังทองต้องเรียกว่าเสนาธิการทหารคนสำคัญของเล่าปีคือคงเบ้งอยู่นู่นเกงจิ๋วที่มานี่มีบังทองมานี่บังทองเนี่ยก็ว่าแกเล่าปีทีเดียวว่าซึ่งท่านให้เข้าไปหาตัวเอียวหวยโกพายออกมาณบัดเนี้ยแม้ว่าออกมาโดยดีก็อย่าไว้ใจจำจะต้องป้องกันรักษาตัวจะประมาทมิได้ถ้าว่ามิได้ออกมาโดยดีคือถ้าไม่ออกมาเราก็จะยกฐานเข้าเตียเมืองเสฉวนอย่าให้ท่านรู้ตัวเลยบางทองนี่ประมาณการแน่เลยทีเดียวบางทองพูดไม่ทันขาดคำขณะนั้นก็เกิดลมหัวด้วนพัดมาถูกคันธงชัยหักสะบั้นลงไปเลยเราปีก็อัศจรรย์ใจในนิมิตที่เกิดขึ้นอย่างนี้มันเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นอย่างไรก็ถามบางทองทีเดียวว่าเหตุทางนี้จะเป็นคุณหรือเป็นโทษบางทองก็จึงว่าอันเหตุทางนี้ที่เกิดขึ้นนี้มาบอกข่าวร้ายว่าอันตรายจะมีเอียวหวยโกพายจะออกมาหาท่านนั้นหวังจะทำร้ายท่านเป็นมั่นคงอย่าได้ประมาทจงเร่งระมัดระวังตัวไว้นี่บางทองบอกไปดังนี้เลยเราปีแจ้งดังนั้นแล้วก็แต่งตัวใส่เกราะถืออาวุธสำหรับมืออยู่คือถืออาวุธคู่มือละอาวุธคู่มือของเราปีก็คือกระบี่ยาวเราปีมีอาวุธคู่มืออยู่คือเราปีนี่เป็นคนรูปร่างสูงใหญ่แขนยาวกว่าปกติใช้กระบี่คู่ที่ยาวกว่าปกติด้วยแล้วก็สั่งให้ทหารหยุดตั้งค่ายเป็นหมวดเป็นกองกันก็พอดีคนเข้ามาบอกว่าบัดนี้เอียวหวยโกพายเอาสิ่งของจะเข้ามาคำนับบางทองก็สั่งให้อุยเอียนฮองตงออกไปอยู่ข้างหน้าแล้วสั่งว่าทหารที่มากับเอียวหวยโกพายนั้นให้จับไว้สิ้นอุยเอียนฮองตงก็ออกไปคอยอยู่ฝ่ายเอียวหวยโกพายคุมฐานมาถึงหน้าค่ายเราปีเห็นเราปีไม่ได้ตระเตรียมฐานทั้งปวงก็คิดว่าเราปีบัดนี้ต้องในกลของเราแล้วเมื่อประมาทชะนี้จะเป็นทีเราตัดหัวได้สำเร็จละทั้งสองก็พากันไปถึงข้างในเห็นเล่าปีกับบางทองนั่งอยู่ด้วยกันทั้งสองคนก็ออกไปคำนับแล้วก็พูดว่าบัดนี้ข้าพเจ้ารู้ว่าท่านจะกลับไป
จึงเอาสิ่งของทั้งนี้มาคำนับท่านตามประเพณีเหล่าปีก็ตอบว่าขอบใจท่านนักหนาแล้วก็แต่งโต๊ะเชิญเอียวหวยโกพายกินโต๊ะกันแล้วก็วัดท่านทั้งสองเนี่ยได้รักษาทางของเมืองเสฉวนไว้เนี่ยเป็นความชอบนักหนาจงเสพสุราให้สบายแต่เราคิดว่าจะเจรจาความลับแก่ท่านทั้งสองทหารทั้งปวงเข้ามาอยู่มากนักความจะแพร่งพรายไปท่านจงขับทหารให้ออกไปอยู่นอกค่ายสิ้นเราจะได้สนทนากันเอียวหวยโกพายหาได้มีความสงสัยประการใดไม่ก็ขับทหารของตนออกไปนอกค่ายเราปีเห็นเอียวหวยโกพายสั่งให้ทหารออกไปนอกค่ายแล้วเราปีก็ร้องขึ้นทีเดียวว่าผู้ใดจะอาสาจับไอ้โจรสองคนนี้เราได้เหล่าฮองกับกวนเป๋งสองคนนี่เหล่าฮองลูกเลี้ยงเหล่าปีกวนเป๋งลูกเลี้ยงกวนอูเหล่าฮองกวนเป๋งสองทหารหนุ่มทหารเสือได้ยินเขาก็รับคำโดดออกไปจับตัวเอี้ยวหวยโกพายไว้เหล่าปีก็จึงพูดว่ากูกับนายมึงเป็นแท้เดียวกันเหตุไหนมึงทั้งสองจึงมาคิดร้ายต่อกูหวังให้กูพี่น้องผิดใจกันน่ะเราปีว่าอย่างนี้ขณะนั้นบังทองก็สายฐานค้นตัวก็ได้อาวุธในเสื้อเอียวหวยและโกพายก็เป็นความจริงก็เหล่าปีก็สั่งให้เอาตัวไปฆ่าเสียฮองตงกับอุยเอียนนั้นก็จับฐานทั้ง200 คนนั้นได้พาให้แก่เล่าปีก็สั่งให้เลี้ยงดูโดยปกติแล้วก็จึงว่าอันเอียวหวยโกพายออกมาหาเราโดยมิได้สุจริตประสงค์จะทำร้ายเราจึงให้จับฆ่าเสียแล้วและคนทั้งปวงเหล่านี้คือทหารเหล่านี้หาได้มีความผิดด้วยแต่ประการใดอย่างไรมิได้ก็ขอจะได้ตกใจไปเลยเสพสุราให้สบายเถิดทหารทั้งปวงก็ยกมือขมับเราปีต่างคนต่างก็ยินดีที่ตนเองไม่ต้องพลอยตายไปด้วยกับผู้เป็นนายบางทองก็จึงพูดว่าบัดนี้เราใช้ท่านทั้งปวงเนี่ยยกเข้าไปตีเอาด่านโป้ยสิกวนถ้าได้แล้วเราจะปูนบำเหน็จให้ถึงขนาดคนทั้งปวงเรานี้ต่างก็รับคำจะกระทำตามที่บางทองว่าละครั้นเวลาค่ำก็ยกกันไปเป็นกองหน้าเหล่าปีก็ยกกองทัพตามไปภายหลังถึงด่านโป้ยสิกวนเจ้าฐานทั้ง200นี่ที่รับเป็นกองหน้าเนี่ยก็เข้าไปใกล้แล้วก็ร้องตะโกนเข้าไปว่านายเรากลับเข้ามาแล้วจงเปิดประตูรับด้วยจะรีบเข้าไปเกณฑ์ทหารเป็นการเร็วทหารที่รักษาด่านก็เห็นเพื่อนกันออกไปเมื่อเช้าเนี่ยก็รู้จักกันอยู่ทางนั้นก็มีพักต้องสงสัยประการใดอย่างไรก็เปิดประตูรับทหารรอบปีซึ่งเตรียมพร้อมแล้วก็กรูกันเข้าไปได้บุกตะรุยเข้าไปในด่านเลยทีเดียวชาวด่านทั้งปวงตกใจกลัวจะต่อสู้ก็มิได้ก็ชวนกันเข้ามาคำนับเล่าปีสิ้นเล่าปีก็ให้ปูนบำเหน็จทหารทั้งปวงเหล่านั้นเป็นอันมากแล้วก็จัดแจงทหารให้รักษาป้องกันเป็นกวดขันสั่งให้แต่งโต๊ะมาเรียงดูกันตามประเพณีเป็นอันว่าแผน2ที่บางทองวางให้เนี่ยคือค่อยคืบคลานเข้าเสฉวนเนี่ยเราปียึดด่านโป้ยซีกวนได้ละขณะที่กำลังเรียงกันอยู่นั่นเราปีเสพสุราเมา
ก็พูดกับบางทองว่าทีนี้เราตีล่วงเข้ามาได้ด่านโป้ยสิกวนก็เห็นจะมีความสุขอยู่แล้วเราปีพูดอย่างนี้บางทองก็จริงว่าเรามาตีเมืองเขาก็ปราบปรามอย่างนี้ราบคาบท่านจะมาประมาทว่าเป็นสุขนั้นอย่างนี้บังควรบางทองพูดดังนี้เล่าปีก็จริงว่าครั้งพระเจ้าจิ้วบูฮวงยกไปตีเอาเมืองพระเจ้าติ้วอ๋องนั้นไปถึงตำบลใดก็มีความสุขสบายไปทุกแห่งและตัวเราได้ด่านโป้ยสีกวนล่วงเข้ามาถึงเพียงนี้แล้วจะไม่ได้ชื่อว่าเป็นสุขเจียวหรือท่านว่าจะนี้หาชอบไหมจงถอยออกไปเสียเถอะนี่เราปีนี้มีความผูกพันกับบางทองเนี่ยเทียบกับความผูกพันที่เราปีมีต่อคงเบ้งนิดได้เลยนี่กล่าวได้เลยทีเดียวว่าเล่าปีขับบางทองให้ออกไปอ่ะบางทองได้ฟังเล่าปีว่าอย่างนั้นก็คิดว่าเพราะเสพสุราเมาก็ไม่ได้โกรธอะไรหรอกหัวเราะบางทองหัวเราะแล้วก็ลุกออกไปเล่าปีเมาสุรามักเป็นกำลังในที่สุดก็หลับไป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 